ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาในการฝึกผลปฏิบัติธรรมนี่ก็เป็นวาระหนึ่งก็ได้มาพบปะกันเพื่อจะได้ฟังธรรมะแล้วก็ปฏิบัติธรรมสังสมอ่าความเข้าใจสังสมบุญบารมีนะ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันความรู้ความเข้าใจเมื่อวานนี้นะทางวัดก็มีงานเยอะเลยทีเดียวแล้วก็กำลังทำฐานของพระที่จะย้ายพระประธานไปไว้ที่ฐานข้างในห้องพระที่เราสร้างขึ้นมาในคณะเดียวกันก็มีลูกศิษย์ก็มีฝรั่ง2คนก็ได้มาหาคนหนึ่งก็มีแนวโน้มที่จะฝึกสมาธิได้ดีอีกคนหนึ่งก็ทำสมาธิมานานพอสมควรด้วยเนื่องจากว่ามีความสนใจเรื่องความเป็นอยู่หรือทฤษฎีของศาสนาชินโตและก็ศาสนาเต่าจีนแต่ทีนี้ก็ต่อมาก็มีการแต่งงานกับคนไทยก็น้อมใจมารู้จักพระพุทธศาสนาอันนี้ก็เลยมาเข้าวัดบ่อยๆรู้จักกันมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยได้สัมผัสสนทนากันแต่ในปีที่แล้วก็ได้เจอกันสงกรานต์มาเจอกันที่วัดที่อังกฤษก็เลยได้พูดคุยกันนะเขาก็ได้อ่าถามถึงเรื่องของสมาธิเรื่องของพระพุทธศาสนาและเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือภรรยากับลูกเนี่ยเดิมทีไม่อยากเข้าวัดนะแต่ตัวเองเป็นคนที่อยากจะเข้าวัดอยากจะศึกษาพุทธศาสนาอยากจะศึกษาปฏิบัติธรรมก็เลยดึงภรรยาที่เป็นคนไทยกับลูกครึ่งอ่าพาเข้าวัดตอนนี้ก็เลยได้พูดคุยกันถึงเรื่องการเจริญกรรมฐานและเขาก็ไปฝึกมาเมื่อวานนี้ก็เลยมาส่งเหมือนกับคล้ายๆกับมาส่งอารมณ์คนนี้จะมีอารมณ์เยอะ อืมก็คือไหลไปกับอารมณ์นู่นอารมณ์นี้ไม่มีอารมณ์หลักอารมณ์กรรมฐานก็เลยมีสติอยู่บ้างแต่ไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรานั่งสมาธิหรือเรากำลังทำงานกับอารมณ์กรรมฐานของเราเนี่ยเราควรจะต้องตระหนักถึงหลักสำคัญที่ว่าจิตเนี่ยมีที่อยู่หรือจิตเนี่ยอยู่กับปัจจุบันขณะและการอยู่กับปัจจุบันขณะก็คือต้องมีที่อยู่นั่นเองถ้าหากว่าเรายกอารมณ์กรรมฐานขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องเอาอารมณ์กรรมฐานตัวนั้นแหละเป็นหลักเอาไว้ให้มั่นคงให้ตั้งมั่นถ้าหากว่าเรารักษาใจไว้กับอารมณ์กรรมฐานได้สมาธิมันก็จะเกิด แต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าอารมณ์ตนนี้ก็ดีอารมณ์ตนนั้นก็ได้ถ้าไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเลยนะครับเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆเนี่ยสมาธิมันก็จะไม่เกิดแล้วก็บางทีอาจจะดูเหมือนจะมีสติแต่กำลังของสติจะไม่มีเหมือนกับว่าทำไมจะมีคำถามที่ว่าทำไมสมาธิของเรายังไม่ดีพอ หรือว่าอ่า
เราจะทำให้ดีกว่านี้ได้อย่างไรอะไรเป็นต้นความคิดเหล่านี้จะเกิดขึ้นก็เพราะว่าจิตเรายังไม่มีที่ตั้งมั่นจิตเรายังอ่าเลื่อนไปหาอารมณ์อื่นอยู่เรื่อยๆ ฉะนั้นการที่เราทำสมาธิเนี่ยเราต้องสำคัญก็คือเราต้องเลือกอารมณ์กรรมฐานให้ได้ตามอารมณ์หรือตามจริตของตนเอาไว้ถ้าหากว่าเรายังไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนควรจะดีเราก็ควรจะยกอารมณ์กรรมฐานอันใดอันหนึ่งเอาไว้เพื่อจะได้ฝึกตนเองฝึกให้มันดีขึ้นอาฝึกให้ตั้งมั่นมากขึ้น อาแล้วค่อยรู้ว่าอ้ออารมณ์นี้ไม่ใช่อารมณ์ที่อยากจะได้อยากจะทำนะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าถ้าหากว่าเราไม่มีอารมณ์ที่ตั้งของจัดสติของเราเนี่ยจิตมันก็จะไหลไปกับอารมณ์โน่นอารมณ์นี่นะมากกว่าดูว่าอารมณ์นี้ก็พอจะดูเรื่องแล้วก็ไปหาอารมณ์อื่นต่อเหมือนกับที่อ่าวลีในภาษาอังกฤษที่ว่าอ่าหญ้าที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเนี่ยจะสวยตลอดนะถ้าหากเรามีจิตใจแบบนั้นนะเราก็จะมีแต่ข้ามไปข้ามมาอยู่อย่างนั้นจิตเราก็ไม่สงบแล้วก็ไม่มีที่ตั้งของจิตของตนเองเลยนะ เพราะฉะนั้นถึงจะหญ้าอีกฝั่งหนึ่งเขียวแค่ไหนเราก็ต้องรู้ก่อนว่าฝั่งที่เราอยู่นั่นแหละก็คือดีแล้วนะก็คือเอาตนนั้นให้ได้ก่อนเปรียบเสมือนว่าเวลาที่เราทำสมาธินี่นะเวลาที่เราจะจุดไฟแล้วมีลมแรงมาเนี่ยเราก็จะประคองไฟด้วยการป้องกันลมไม่ให้ไฟมันดับ ถ้าหากว่าเราเอามือไปบังลมเอาไว้ไฟมันก็จะจุดได้ในขณะเดียวกันถ้าหากว่ามือที่เราบังลมนั้นน่ะถ้าใกล้เกินไปไม่มีออกซิเจนไฟมันก็จะดับเพราะฉะนั้นในลักษณะที่เราประคองไฟช่วงเวลาที่มีลมได้ขนาดได้ฉันใดนะถ้าหากว่าเราประคองจิตของตนเอง ด้วยการควบคุมจิตให้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานและในขณะเดียวกันไม่ได้อ่าบีบจนแบบว่าไม่มีที่ลมหายใจจนไฟดับก็คือเวลาที่เรามีอารมณ์กรรมฐานเรายกขึ้นมาไว้เพื่อที่จะตั้งแต่ในขณะเดียวกันก็มียืดหยุ่นก็คือสามารถที่จะรับอารมณ์อื่นๆได้ในขณะที่อารมณ์อื่นๆมันเกิดขึ้น สภาวะเหล่านี้แหละมันจะช่วยให้เราเนี่ยได้ทั้งสมาธิได้ทั้งปัญญาด้วยในคราวเดียวกันสมาธิในตรงที่เราได้อ่าเอาจิตมาใส่ใจหรือเอาจิตมาไว้กับอารมณ์กรรมฐานที่เรายกขึ้นมาแต่เราก็มั่นใจว่าอารมณ์กรรมฐานตัวนี้แหละเป็นตัวที่จะช่วยให้เราเกิดสมาธิใจเราก็นิ่งนิวรณ์ทั้งหลายมันก็จะดับไป แต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้บีบจนแบบไฟดับเรามียืดหยุ่นแล้วก็มีช่องที่จะทำให้ลมออกซิเจนเข้าไปรักษาไฟเอาไว้ได้เนี่ยฉันใดนะจิตของเราก็ไม่ได้บีบเราไม่ได้บีบจนให้ต้องเกิดสมาธิต้องให้อยู่กับตรงนี้ตลอดนะแต่เราปล่อยเรามีสติคอยรับรู้อารมณ์อื่นๆที่จะแทรกเข้ามาที่ภาษา กรรมฐานเรียกว่าอารมณ์ที่มาเยือนแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นมาได้ในกรณีที่อยากจะขึ้นหรือในกรณีที่มีเหตุปัจจัยทำให้มันเกิด
หน้าที่ของเราก็คือกำหนดรู้นั้นเท่านั้นเองกำหนดรู้ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็จะปล่อยเขาไปนะดังนั้นมันจะช่วยให้เรามีปัญญาเรียนรู้ว่าแม้อารมณ์ที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยถึงจะเป็นอารมณ์ที่ถาวร แต่ใจที่เรากำลังรับรู้นั่นน่ะรับรู้อารมณ์ถาวรที่เราสร้างขึ้นมานั้นน่ะที่จริงใจมันจะไปรับรู้อย่างอื่นด้วยอยู่ตลอดเช่นกันและการที่เรารับอารมณ์อื่นๆที่มาอารมณ์ที่เราเรียกว่าเยือนน่ะมากำหนดรู้อารมณ์เหล่านั้นน่ะช่วงเวลานั้นน่ะความจริงแล้วอารมณ์หลักที่เรามีอยู่นั้นน่ะมันหายไปแล้วที่หายไปนี่คือไม่ใช่หายจากสภาวะนะมันสภาวะน่ะมีอยู่แต่ใจน่ะไม่ไปรับรู้เท่านั้นเอง แต่ใจน่ะไปรับรู้อารมณ์ที่มาเยือนหรือ secondary object ณช่วงเวลานั้นน่ะช่วงเวลาที่กำลังกำหนดรู้อารมณ์ที่มาเยือนอารมณ์หลักมันก็หายไปแล้วในจากในจะหายจากในใจของเราที่เราเคยกำหนดไว้และกลายเป็นว่าอารมณ์ที่มาเยือนเป็นอารมณ์หลักทีนี้อารมณ์หลักอารมณ์หลักเพราะอะไรก็เพราะว่าใจน่ะไปใส่ใจกับอารมณ์ที่มันเยือนมาเยือน ถึงจะเป็นอารมณ์รองแต่ช่วงเวลานั้นเป็นอารมณ์หลักเลยใจก็ต้องใส่ใจกับอารมณ์ที่มาเยือนให้เป็นอารมณ์หลักใส่ใจเรียนรู้ท่องแท้ตามความเป็นจริงโดยที่ไม่มีการที่จะยึดเอาถือเอาอาไม่มีการที่จะปรุงแต่งให้มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้แต่สภาพธรรมที่มันเกิดขึ้นเราก็กำหนดรู้ตามความเป็นจริงไม่นานนัก ใจมันก็จะเปลี่ยนเช่นกันไม่เอาอารมณ์นั้นอีกต่อไปก็จะไปหาอารมณ์ใหม่ต่ออันนี้ช่วงเวลาที่อารมณ์ใหม่กำลังหาอารมณ์ใหม่นั่นแหละช่วงเวลานั้นน่ะถ้าหากว่าเราไม่มีหลักที่ตั้งนะไม่มีอารมณ์กรรมฐานที่เรายกขึ้นมาฝึกเอาไว้เนี่ยมันก็จะไปหาเรื่อยหาอารมณ์อื่นๆอยู่เรื่อยเหมือนกับว่าโคหรือว่าวัวเนี่ยที่กินหญ้าน่ะ มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่รู้ตัวเปลี่ยนไปเรื่อยใจเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเหมือนกันเหมือนกับตัวอย่างที่เรียกว่า classic example นะครับก็คือลิงลิงก็เปลี่ยนไปเรื่อยอยู่ที่นิ่งที่เดียวไม่ได้ยกเว้นลิงจะอยู่ที่เดียวก็คือตอนที่สมมุติว่าเอาอาหารไว้ในรูหนึ่งที่เมื่อกำแล้วมันออกไม่ได้ ลิงมันก็จะไปเอาอาหารเสร็จแล้วกำเอาไว้ไม่ปล่อยการไม่ปล่อยนั่นน่ะนะก็คืออยู่ที่เดียวอย่างนี้ทีนี้การฝึกสมาธิของเราคือไม่ใช่เช่นนั้นเราเห็นกำหนดรู้ดับไปแล้วก็มากำหนดอารมณ์กรรมฐานต่อแม้อารมณ์กรรมฐานเองก็ใช่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่เราจะอยู่ตลอดเหมือนกัน มันเป็นเพียงแค่ตัวช่วยไม่ให้จิตเนี่ยไหลไปกับอารมณ์อื่นๆอยู่เรื่อยๆก็ให้มาอยู่กับตรงนี้จะได้เป็นอารมณ์ที่เป็นกลางๆที่จะไม่มีเหตุปัจจัยทำให้เราปรุงแต่งในทางที่ชอบไม่ชอบหรือนิวรณ์ทั้ง5มาเบียดเบียนเพราะฉะนั้นน่ะการเจริญกรรมฐาน การที่เรากำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานอันใดอันหนึ่งยกขึ้นมาและเราก็มั่นใจว่าตัวนี้แหละเป็นอารมณ์กรรมฐานในการที่จะฝึกสติสมาธิของฉันเนี่ยงั้นน่ะเราก็ต้องฝึกฝนเราก็ต้องตั้งใจฝึกฝนในลักษณะนั้นอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าเรานะฝึกอยู่อย่างนี้เนี่ยสมาธิมันก็ค่อยๆมั่นคงมากขึ้นสติของเราก็มีกำลังมากขึ้นก็สามารถ
ที่จะเอามาใช้งานได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นฝรั่ง2คนที่มาคุยเมื่อวานนี้เนี่ยคนหนึ่งก็เอาลมหายใจเข้าออกเป็นหลักในการที่จะฝึกสมาธิจนเกิดสมาธิแน่วแน่จนเกิดศรัทธาที่มั่นคงและในขณะเดียวกันก็มีความไม่เข้าใจอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นจนตกอกตกใจ และอีกคนหนึ่งก็คือฝึกจริงแต่ว่าไล้กับอารมณ์โน้นอารมณ์นี้อยู่เรื่อยๆแต่ยังไม่มีอารมณ์ที่เป็นหลักของตนเองในการที่จะให้ใจเนี่ยอยู่กับอารมณ์หลักตัวนั้นก็เลยมีสติเหมือนกับมีสติแต่ไม่มีสมาธิมากและกำลังของสติก็ไม่เพียงพอที่จะกำหนดรู้ตลอดเวลาได้อีกคนหนึ่งนั้นกำลังมันเยอะแต่ว่าความรู้ยังไม่ถึง มันก็เป็นเหตุทำให้เกิดความกลัวขึ้นมาได้ ก็เลยได้คุยกัน ได้สนทนากัน ได้แนะนำกันไป นั้นในฐานะเราเป็นนักศึกษาและนักปฏิบัติธรรมเราก็ต้องเข้าใจว่านอกจากจะเราฝึกอยู่สม่ำเสมอเราต้องมีฐานที่ตั้งของสติเอาไว้สักอย่างหนึ่งอันใดอันหนึ่งเมื่อยกขึ้นมาแล้วเราปฏิบัติจนเข้าถึงในอารมณ์กรรมฐานนั้นให้ได้เวลาที่เราศึกษาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยเราก็จะเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสสอนเอาไว้ก็คืออาตาปีสัมปชานโนสติมา เราต้องมีความเพียรพยายามในการที่จะกำหนดรู้ไอ้ที่ว่าอาตาปิสัมปชานโนสติมาในเรื่องอะไรก็ในเรื่องแต่ละอย่างแต่ละอย่างกายานุปัสสนาก็ต้องมีอาตาปิสัมปชานโนสติมาช่วงเวลาที่เรากำหนดรู้อารมณ์ที่เป็นกายในกายก็จะมีกายในกายทั้งหลายเนี่ยก็เราก็ยกขึ้นมาอันใดอันหนึ่งเช่นลมหายใจเข้าออกเราก็ต้องมีความเพียรสัมปชานโนและมีสติอยู่เรื่อยๆต่อเนื่อง เมื่อมีสติต่อเนื่องมีปัญญาสติสัมปชัญญะเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะไม่มีการยึดติดไม่มีการถือเอาหรือว่าผลัดมันออกไม่มีอวิชชาและโทมนัสเนี่ยในโลกนี้เสียได้โลกนี้ที่นี่ก็คืออารมณ์แต่ละอารมณ์นี่แหละแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละคือโลกหนึ่งเหมือนกันเราก็สามารถกำหนดรู้ได้อย่างถ่องแท้ความเป็นจริงตามสภาพธรรมที่แท้จริงนั่นเอง ไม่ใช่เพราะสัตว์บุคคลไม่ใช่เพราะเราเขาไม่ใช่เพราะเราอยากมีอยากเป็นตามสภาพธรรมที่แท้จริงที่มันเป็นอย่างนั้นทันทีที่เราเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นเราก็จะรู้อารมณ์อื่นๆต่อทีนี้สามารถรู้ได้ถึงเวทนานุปัสสนาสามารถรู้ได้ถึงจิตานุปัสสนาทีเดียวลองพิจารณาง่ายๆเวลาที่เรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่นั้น ความเป็นจริงแล้วใจโดดเดี่ยวก็รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ได้ลมหายใจเข้าออกก็ยืนตนเองให้ใจมันรู้นั่นก็ไม่ได้เหมือนกันต่างคนต่างก็มีเอกเทศต่างคนต่างก็มีคุณลักษณะของตนเองก็ต้องมีตัวเชื่อมตัวเชื่อมนั่นก็คือความรู้สึกนั่นเองนะความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั่นเอง แต่ความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรก็เพราะมี2ประการ2เหตุมันบรรจดกันก็เลยมีความรู้สึกเกิดขึ้นแต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นใจก็ต้องอยู่ในนั้นด้วยใจก็ต้องไปรับรู้ด้วย
เขาเรียกว่าวิญญาณนะถ้าภาษาธรรมก็เรียกว่าจักขุวิญญาณถ้าเห็นด้วยตาโสตวิญญาณถ้าเห็นได้ยินด้วยหูเนี่ยวิญญาณต้องไปรับรู้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นแต่ความรู้สึกนั้นก็โดยลักษณะแล้วคือความเป็นเฉยๆเหมือนกันไม่มีความเป็นชอบไม่มีความเป็นไม่ชอบไม่มีความเป็นดีไม่มีความเป็นไม่ดีมันเป็นเพียงแค่อ่า spark ที่มันเกิดขึ้นเพราะสองสิ่งมาบรรจบกันสองสิ่งมากระทบกันนั่นเองเขาเรียกว่าผัสสะเมื่อผัสสะมันมาเวทนามันก็เกิดในความรู้สึกมันก็เกิดและความรู้สึกนั้นจะมาปรากฏต่อเราได้ก็ต่อเมื่อใจเราไปใส่ใจกับนั้นแต่ถ้าหากว่าใจไม่ไปใส่ใจถึงจะกระทบถึงจะมีความรู้สึกแต่เราก็ไม่รู้สึกเหมือนกัน เหมือนกับว่าไฟเนี่ยเวลาจุดไฟขึ้นมาเนี่ยกว่าจะจุดไฟได้ก็ต้องมี2อย่างไม่ใช่2อย่างอย่างเดียวต้องมีไฟอีกนะไม้ก็ต้องมี2ชิ้นนะหรือว่าไม้ก็ต้องมีอย่างอื่นประกอบด้วยมันก็ต้องมีไม้ขีดนะแล้วไฟมันจะเกิดขึ้นไฟด้วยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นนิวทรัลนะมันคือเฉยๆไฟมันจะร้อนหรือไม่ร้อนเมื่อมากระทบกับกายของเรานั่นเองและเรารู้สึก บางทีถึงจะมีไฟเกิดขึ้นเราอาจจะไม่มีความรู้สึกร้อนก็ได้ถ้าความแรงมันไม่พอและช่วงเวลานั้นเราก็ไม่รู้สึกว่ามันร้อนเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ใจไปรับรู้แล้วก็แปรเปลี่ยนสภาพธรรมนั้นให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ในขณะเดียวกันถ้าร้อนเราก็หนีถ้ามาไม่ร้อนเราก็เข้าใกล้เนี่ยปฏิกิริยามันจะมาอย่างนี้ เพราะนั้นเวลาที่เราฝึกสมาธิเนี่ยเราก็ต้องยกอารมณ์กรรมฐานอันใดอันหนึ่งขึ้นมาฝึกให้ได้ก่อนฝึกให้ดีก่อนเมื่อฝึกมาได้อย่างนี้แล้วเนี่ยสมาธิเราก็จะค่อยๆดีขึ้นสติของเราก็ค่อยๆมีกำลังมากขึ้นในช่วงเวลานั้นน่ะนิวรณ์ทั้งหลายเนี่ยกามฉันทะพยาบาททั้งหลายเนี่ยอุทธัจจะกุกุจจะอะไรวิจิกิจฉาเนี่ยพวกนี้มันก็จะค่อยๆจางคลายไปจางคลายไปโดยที่เราไม่มีความคิดที่จะให้มันอยู่ใต้อำนาจของเราตลอดเวลาแต่กลับเราเห็นแต่ละสภาวะนั้นเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆธรรมานุปัสสนามันก็จะกลายเป็นปราจักษ์มากขึ้น แม้กระทั่งการเจริญธรรมานุปัสสนาในนี้เราก็ต้องมีอาตาปิสัมปชานโนสติมาเช่นกันก็คือมีความเพียรพยายามเผากิเลสอยู่เรื่อยๆมีสติคอยรู้มีปัญญาคอยพิจารณาได้งั้นหน้าที่ของเรานะเราต้องฝึกยกอารมณ์ขึ้นมาแล้วฝึกอยู่เรื่อยๆดังนั้นอาตมาก็เลยได้แนะนำไปโดยเฉพาะคนที่2นะฝรั่งที่มาพูดคุยว่า หลังตอนช่วงแรกอาตมาก็ถามเขาไปว่าเวลาที่ทำสมาธินั้นน่ะเธอทำแบบไหนเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าก็พยายามมีสติกำหนดรู้นั่นไปรู้นี้ไปทำงานก็รู้ไปเดินก็รู้ไปกินก็รู้ไปนะทีนี้ก็เลยถามว่าแล้วเวลาไม่ได้ทำอะไรใจเอาไว้ที่ไหนเขาก็ตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการเจริญกรรมฐานทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเวลาทำงานอยู่มีสติมันก็จริงดีอยู่เวลาเดินอยู่มีสติมันก็จริงดีอยู่มีสติคอยทำงานทุกอย่างมันดีอยู่แต่ไม่ดีพอเพราะว่าอันนั้นน่ะใครๆก็ทำได้แต่การที่เรามาฝึกทำอย่างจริงจังเนี่ยก็คือเพื่อจะได้ขัดเกลากิเลสของเราเพื่อจะไม่ให้กิเลสของเราเนี่ยเพิกพูนไม่ให้นิวรณ์ทั้งหลายมีอำนาจมากและกิเลสที่เรา
นับวันแต่ละวันแต่ละวันให้เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนั่นน่ะให้น้อยลงน้อยลงนั่นเองก็คือโลภะโทสะโมหะให้น้อยลงสติกำลังของสติให้มันเป็นสัมโพชังคะนะก็คือเป็นโพธิอังคะหรือว่าเป็นองค์ประกอบแห่งการตรัสรู้นะคือขัดเกลาไปเรื่อยๆนั่นเอง เพราะนั้นเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะการฝึกนี่แหละคือเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยนอกจากจะได้ฝึกสมาธินอกจากจะได้สมาธิสติของเราก็จะได้ตั้งมั่นมากขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้วิธีการที่ทำก็คืออันดับแรกเราก็ต้องยกอารมณ์ขึ้นมาอันใดอันหนึ่ง ตามจริตของตน แต่ถ้าไม่รู้ว่าจริตไหนถูกกับอารมณ์กรรมฐานอันไหนเราก็เลือกเอาอันที่มีครูบาอาจารย์อยู่ใกล้และเราก็เลือกเอาอันที่เราสามารถฝึกได้ง่ายแล้วก็มีคนให้ปรึกษาได้ง่ายแล้วก็ฝึกกับมันฝึกกับอารมณ์กรรมฐานนั้นมาเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าสมาธิยังไม่เกิดเราก็ต้องพร้อมที่จะตั้งคำถามว่าทำไมยังไม่เข้าสมาธิเร็วอะไรทำนอง หรือว่าถ้าลมหายใจเข้าออกก็ทำไมลมหายใจเข้าออกนั้นเรายังดูไม่สมบูรณ์การจะดูสมบูรณ์ได้เนี่ยก็เราก็ต้องมีที่จุดยืนของตนเองถึงจะดูสมบูรณ์ได้ดังนั้นอาเราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าตอนที่ไฟยังไม่สูงพอหรือยังไม่มีแรงพอน่ะเราก็ต้องประคับประคองฉันใดเวลาที่เราสมาธิของเรายังไม่มั่นคงเดี๋ยวก็ดับเดี๋ยวก็ดับนั่นน่ะ เราก็ต้องค่อยๆประคับประคองมันอยู่กับอารมณ์กรรมฐานให้นานที่สุดการที่เราดูแลไฟให้มันอยู่ได้นานและวิธีการที่เราดูแลไฟนั้นน่ะเพื่อไม่ให้นะครับลมมันดับไฟได้และรักษาไฟมันไว้ได้ฉันใดเราก็ต้องป้องกันจิตของเราไว้และค่อยประคับประคองจิตเอาไว้อยู่กับอารมณ์กรรมฐาน มันก็สุดท้ายสมาธิมันก็เกิดสติเราก็มั่นคงจิตเราก็มีที่ตั้งจิตเราก็ในขณะเดียวกันอิสระในการที่จะรับรู้อารมณ์อื่นๆและเวลาที่ไปรับรู้อารมณ์อื่นๆเราก็ไม่ได้ติดอยู่กับอารมณ์เหล่านั้นแต่เพียงแค่เข้าไปรู้เห็นปล่อยหลังจากปล่อยแล้วอารมณ์ก็ไม่จิตของเราก็ไม่ได้เคว้งคว้าง ก็ยังมีที่ที่กลับไปตั้งเอาไว้เพื่อรู้อารมณ์อื่นๆต่อไปนั่นคืออารมณ์กรรมฐานนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยกจุดใดจุดหนึ่งขึ้นมาหรืออันใดอันหนึ่งขึ้นมาสมมุติว่าลมหายใจเข้าออกเราก็ต้องยกขึ้นมาอันใดอันหนึ่งจะเป็นอ่าดูลมหายใจที่หน้าท้องก็ได้หรือว่าหน้าอกก็ได้หรือว่าจมูกก็ได้เราก็ต้องยกขึ้นมาอันนี้อันใดอันหนึ่งไม่ใช่เอาทั้ง3อย่างเป็นอารมณ์กรรมฐาน ถ้าเอาทั้ง3อย่างเป็นอารมณ์กรรมฐานสมาธิมันก็เกิดยากเราบางทีก็หลงว่าเรารู้ได้ทั้งหมดก็ได้นะแต่เราก็คงจะหลงอยู่อย่างนั้นแล้วก็สมาธิไม่เกิดปัญญาก็เกิดยากในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเอาสัมมาอรหังพุทโธนะหรือว่าอารมณ์กรรมฐานอื่นๆเนี่ยเราก็ต้องยกอันนั้นมาเป็นอารมณ์กรรมฐานเอาไว้ก่อนเพื่อให้เกิดสมาธิเมื่อเกิดสมาธิแล้วอย่าไปยึดติดอยู่กับอารมณ์นั้นๆเราก็ต้องปล่อยมันไป เราก็ต้องเข้าไปรู้อารมณ์อื่นๆต่อไปเพื่อไม่ให้จิตเนี่ยติดอยู่กับดักเหมือนลิงที่มันกลับมาติดมืออยู่มือมันติดอยู่ที่ถืออาหารนะเพราะฉะนั้นเราต้องฉลาดในการฝึกสมาธิหากเรา
ฝึกอยู่อย่างนี้ก็ความฟุ้งซ่านของเราก็จะหายไปและจิตใจของเราก็จะพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เรื่อยๆสมาธิก็ค่อยๆเกิดขึ้นและค่อยๆบ่มเพาะโดยที่เราไม่ได้ใช้ความรุนแรงใช้ความแรงนะแน่นอนเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยมรรคที่เราทำอยู่นั้นน่ะว่ามรรคผลนิพพานมันก็ไม่ไกลเกินเหตุเลยทีนี้เราก็สามารถที่จะฝึกฝนจนอ่าถึงได้ดังนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะครับพอสมควรแก่เวลาในการบรรยายในช่วงเช้าวันนี้ต่อแต่นี้ไปเราก็จะได้ฝึกสมาธิกันนะขอให้ทุกท่านนั่งสบายๆนะปล่อยวางหน้าที่ธุระการงานที่เรารับผิดชอบนะแล้วก็นั่งให้สบายๆนะที่พอจะนั่งได้ถึงประมาณ20นาทีนะแล้วก็น้อมจิตมารู้ตัวทั่วพร้อม เมื่อยกจิตมากำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานอันใดอันหนึ่งที่เราทำเป็นประจำถ้าลมหายใจเข้าออกก็ให้กำหนดรู้เอาอันใดอันหนึ่งจะจมูกหรือหน้าอกหรือว่าหน้าท้องหรือว่าจะท่องบริกรรมภาวนาต่างๆจะเป็นสัมมาอรหังพุทโธก็ยกขึ้นมาถ้าสมมติว่าลมหายใจเข้าออกในหน้าท้องที่พองยุบเนี่ยก็มากำหนดรู้อาการท้องพองยุบ โดยไม่มีการบังคับให้มันมีการเคลื่อนย้ายหรือเคลื่อนไหวโตพองหรือว่ายุบไม่มีการบังคับปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติที่มันเป็นอยู่หน้าที่ของเราคือแค่รับรู้พองก็รู้ว่าพองยุบก็รู้ว่ายุบและใจก็ใส่ใจตามที่มันเป็นเช่นพองขึ้นมาก็กำหนดรู้ว่าพองหนอยุบลงก็กำหนดรู้ว่ายุบหนอ ในขณะเดียวกันช่วงเวลาที่เรากำลังกำหนดรู้อารมณ์พองยุบอยู่นั้นถ้าหากว่ามีอารมณ์อื่นๆแทรกเข้ามาเราก็ไปรับรู้อารมณ์อื่นๆแทรกอารมณ์อื่นๆที่มันแทรกเข้ามาแต่เราต้องมีความพร้อมว่าเราจะไม่อยู่กับอารมณ์ที่มาเยือนนานเรามีหน้าที่เพียงแค่กำหนดรู้เสร็จแล้วก็ปล่อยวางโดยที่ไม่มีความคิดที่จะมันผลักออกแต่กำหนดรู้จนเห็นตามสภาพธรรมแล้วก็ค่อยกลับมาในช่วงเวลาที่เรากำลังกำหนดรู้อารมณ์รอง เวลานั้นก็อย่าเพิ่งไปกังวลว่าเอ๊ะฉันต้องกำหนดรู้อารมณ์ทองพองยุบทำไมฉันมากำหนดที่อารมณ์ที่มาเยือนเช่นเสียงหรือความคิดเนี่ยดังเป็นต้นไม่มีการสนทนาแบบนั้นอารมณ์อะไรเกิดเราก็แค่เข้าไปรู้เห็นตามสภาพธรรมแล้วปล่อยวางก็กลับมาการปล่อยวางนี้ก็คือหลังจากที่เราได้เรียนรู้หมดแล้วเข้าใจแล้วมันก็จะกลับมานั่นเองก็ทำอยู่อย่างนี้ทำไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเข้าใจไม่นานนักใจมันก็จะเข้าที่เข้าทางอารมณ์ที่มาเยือนช่วงแรกๆอาจจะมีรบกวนบ้างตอนหลังมาก็อารมณ์เหล่านั้นก็จะไม่รบกวนเราก็จะกำหนดทันรู้ได้ทันรู้ได้มันก็ดับไปรู้ได้มันก็ดับไปกลายกลายกลายเป็นว่ามันไม่มีเลยไม่เกิดเลยก็เป็นได้
ก็ขอให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลานะ
อสมควรแก่เวลาสัพเพบุตตาบลปัตตาปัจเจกานันเจียงบลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังวันดามิสัพพโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสเถภะวันตุเตแผ่เมตตานะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนตัวเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปชาหุนตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาหุนตัวจงเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุเขหัตตานังปริหารันตัวจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งสิ้นเถิดไหว้พระกันนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุกประการเทอญสาธุ